ก่อนที่เราจะถักทอเจ้าเข้าในครรภ์มารดาเราเรียกให้เจ้าทำสิ่งนี้นี่คืองานของเจ้าอะไรแบบนี้ In Moses' case, Moses does everything he can to not have to go back to Egypt. ก็ในกรณีของโมเสสเขาทำทุกอย่างที่จะไม่ต้องไปอียิปต์ใช่ไหมคะ And ultimately, finally, God just gets mad and says, "You're going." ก็ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าก็ทำให้โมเสสแบบโมโหเลยนะแล้วก็บอกว่าไป But then you have examples like King Saul, who is disobedient. แล้วก็มีตัวอย่างในเรื่องของกษัตริย์ซาอูลนะคะเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่เชื่อฟัง And because of his actions, God removes him from service. เพราะว่าการกระทำของเขานั่นเองนะคะก็เลยจะต้องถูกปลดจากเป็นกษัตริย์ I think in general, God responds to faithfulness with added faithfulness on his part. ค่ะก็โดยทั่วไปแล้วนะคะก็เหมือนกับเรียกว่าอะไรพระเจ้าตอบสนองต่อในเรื่องของความสัตย์ซื่อ And God is usually very patient in the midst of disobedience. โดยปกติแล้วพระองค์ทรงอดทนนานมากนะคะในเรื่องของการไม่เชื่อฟังของคน But there reaches a point at which either God's patience runs out or the individual is expected to become obedient. Does that make sense? อาจารย์ไม่เข้าใจ Either God's patience runs out and he brings judgment like the exile. Or the person figures it out and becomes obedient. Maybe repentance is the case there. We're moving to Abraham, and Abraham is a great example. ค่ะก็เราจะไปต่อในเรื่องของอับราฮัมซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมาก Abraham does a lot of dumb things. อับราฮัมนะคะทำสิ่งที่ค่อนข้างงี่เง่าเยอะเหมือนกัน But his story is supposed to be building. He's learning about God. นะคะในเรื่องเนี่ยนะคะมันจะเป็นแบบเหมือนกับว่าเขากำลังเรียนรู้พระเจ้ามากขึ้นอย่างนี้ And the call to sacrifice Isaac is the ultimate test. ค่ะแล้วก็การที่นะคะพระเจ้าทรงเรียกให้เขาที่จะถวายลูกชายเนี่ยนะคะเป็นเหมือนกับว่าบททดสอบที่สุดแล้วสูงสุดแล้วนะคะ What would have happened if he had failed that test? We don't ก็ know. เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าอับราฮัมนะคะล้มเหลวในเรื่องการทดสอบสูงสุดนี้ Maybe the same thing that happened to King Saul. หรืออาจจะเกิดขึ้นเหมือนกับในกรณีของกษัตริย์ซาอูลก็ได้ To the sons of Eli in the book of 1 Samuel. ค่ะแล้วก็ลูกของอีไลเอลีใช่ไหมคะภาษาไทยเอลีนะคะในหนังสืออะไรนะซามูเอลค่ะ If you're familiar with some of the theological debate of Calvinism or Reformed theology, is that prevalent here? Probably not. ค่ะอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงThe controversial argument is in the New Testament, there are verses that seem to say God has chosen people, and they interpret that to mean He's chosen some to be saved and He's chosen some to not be saved. ค่ะก็บอกว่าความขัดแย้งก็คือว่านะคะในพระธรรมภีร์ใหม่ค่ะในกลุ่มเนี้ยค่ะเขาบอกว่าพระเจ้าทรงเลือกมนุษย์ก็จริงแต่ว่าไม่ได้เลือกทุกคนเลือกบางกลุ่มเท่านั้นที่จะให้รับความรอดแต่บางคนก็ไม่ได้ถูกที่จะเลือกอย่างเงี้ยค่ะ In the Old Testament, usually when it's using language of calling or choosing, it's for a specific job, not for blessing, not to be saved or to be punished, it's to do a job. ในพระธรรมภีร์เดิมนะคะถ้าพูดถึงเรื่องการทรงเรียกเนี่ยนะคะก็จะหมายถึงว่าการที่เรียกออกมาให้ทำบางสิ่งบางอย่างเฉพาะเจาะจงนะคะไม่ได้เหมือนกับว่า
เรียกออกมาเพื่อที่จะรับความรอดอะไรแบบนี้นะคะ God chooses Moses to do this job and Aaron to do this job. พระเจ้าเลือกโมเสสที่จะให้ออกมาทำงานนี้อาโรนออกมาทำสิ่งนี้ He chooses David to be king. He chooses Nathan to be a prophet. ค่ะให้ดาวิดออกมาเป็นกษัตริย์แล้วก็ให้นาธานออกมาเป็นผู้เผยวจนะ The other time the Old Testament uses this language is talking about the corporate people of Israel. All of Israel was chosen to be God's people. ค่ะอีกครั้งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกคนอิสราเอลออกมาเพื่อเป็นประชาชาติของพระองค์เป็นคนของพระองค์ And in the New Testament, the corporate people of God is the church. นะคะในพระคัมภีร์ใหม่ก็คือว่านะคะในคนที่เป็นคนของพระเจ้าก็คือคริสตจักรของพระองค์ And so this is my interpretation. อันนี้เป็นแปลของผมเองนะฮะ You have the free will to choose to become a part of the people of God. เรามีเสรีภาพที่จะเลือกในการที่จะเป็นคนของพระเจ้า By joining the corporate people of God that God has chosen to represent Him. โดยการที่เข้ามาร่วมกลุ่มคนของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลือกมา And God has chosen the church to represent Him. แล้วก็พระเจ้าทรงเลือกคริสตจักรนี้นะคะเพื่อมาเป็นตัวแทนของพระองค์ And within that, God chooses all of us for different responsibilities within the church. แล้วก็ในการที่พระเจ้าทรงเลือกมาเนี่ยนะพระเจ้าทรงให้เราแต่ละคนนะคะมีความรับผิดชอบต่างๆกันในคริสตจักรนี้ I think Paul says some are called to be pastors and teachers, some to be apostles, and some to be different gifts and different roles. เปาโลก็บอกว่านะคะบางคนถูกเลือกให้เป็นศิษยาภิบาลบางคนถูกเลือกให้เป็นผู้สอนอะไรต่างๆนะคะในคริสตจักร question yeah This one is talking about when they were fall into sin, right? Adam and Eve. Yes. In the Garden of Eden, when God about to chase them out of the garden, and she said that God marks something so that someone else won't hurt them. So she said at that time, were there just only two of them? Why they afraid that other would hurt them? That's one of those questions the Bible doesn't give us an answer to. ก็คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ในพระคัมภีร์ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนเพื่อเราจะมาตอบคำถามนี้ได้ The mark is on Cain in the Cain story. ก็นะคะเครื่องหมายนี้นะคะอยู่บนตัวของคาอิน Some have said that must have been the other sons and daughters of Adam and Eve that he was worried about. ก็บางคนนะคะบอกว่าน่าจะเป็นลูกของอาดัมกับเอวาคนอื่นๆอีกนะคะประมาณนี้ Some have guessed that God created a whole race of humans and then created Adam and Eve to represent him and put them in the garden. บางคนนะคะเดาบางคนคิดว่าอย่างนี้คือพระเจ้าสร้างกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะอยู่ข้างนอกแล้วก็สร้างอาดัมกับเอวาอยู่ในส่วนนี้เพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์ But both of those are guesses. ก็ทั้งสองก็เดาเอา Okay, we got about 10 minutes until break, so let's start Abraham and then maybe we can finish Genesis in the third session. Okay? นะคะเราจะเริ่มไปต่อที่อับราฮัม Okay, the most important part of the whole patriarchal history is the covenant God makes with Abraham. นะคะอะไรนะ patriarch คืออะไรนะอาจารย์ภาษาไทยโอเค
Yes. The covenant appears multiple times through the rest of Genesis. ก็นะคะเราจะเห็นว่าพันธสัญญาเนี่ยนะคะปรากฏขึ้นหลายครั้งนะคะในหนังสือปฐมกาล It shows up 3 or 4 times in Abraham's cycle. ค่ะ3 หรือ 4 ครั้งนะคะในวงจรของอับราฮัม And then it is reinstituted with Isaac, and then again with Jacob. ค่ะแล้วก็ถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งกับอิสอัคแล้วก็ยาโคบ The first place to see it is in chapter 12. นะคะที่เราเห็นที่แรกคือในบทที่ Verse 2. ข้อ He says, I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, and him who dishonors you I will curse, and in you all the families of the earth shall be blessed. บทที่12 That's 12, 2 and 3. ค่ะ2 กับ 3เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรแก่เจ้าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเรื่องลือไปแล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพรข้อ 3 ค่ะเราจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้าและจะสาปคนที่แช่งเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า You see it again in chapter 15. นะคะเราจะเห็นอีกครั้งหนึ่งในบทที่ Beginning in verse 7. 15ตั้งแต่ข้อที่ 7 And there he says, I'm going to give you this land. ก็ที่บอกว่าเราจะให้ดินแดนนี้กับเจ้า Verse 5. แล้วก็ข้อ He says, your descendants will be the same number as the stars in the heavens. 5ค่ะแล้วก็พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะเป็นเหมือนกับเท่าดวงดาวในท้องฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะ You see it again in chapter 17. แล้วก็ในบทที่ And I'll let you guys find the other ones. 17แล้วก็ให้เรา นะคะทำการบ้านไปหา But in all of these texts, what you find is God promises Abraham 3 things. นะคะที่ผ่านมาเราจะเห็นนะคะว่าพระเจ้าได้สัญญากับอับราฮัม3 อย่าง He promises him land. นะคะสัญญาเกี่ยวกับแผ่นดิน He promises him descendants, or that he will be a nation. นะคะแล้วก็อย่างที่2ก็คือในเรื่องของพงศ์พันธุ์นะคะหรือว่าที่จะเป็นชนชาติ And he promises that his descendants will be a blessing to all nations. แล้วก็พงศ์พันธุ์ของเขานะคะจะเป็นพรต่อทั่วบรรดาประชาชาติ This is the Abrahamic covenant. นะคะอันนี้เป็นพันธสัญญาของอับราฮัม Everything in the patriarchal story ค่ะทุกอย่างที่พูดถึงบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ from 12 to 50ค่ะตั้งแต่บทที่12ถึง50 revolves around these 3 items. นะคะก็จะมีเรื่อง3ประเด็นนี้เกี่ยวข้องอยู่ด้วยทั้งหมดนะคะ Just in Abraham's story. ค่ะในเรื่องของเรื่องราวของอับราฮัมนั้น He is going to see all 3 of these in a positive light and a negative light. เขาก็จะเห็นนะคะในเรื่องของ3ประเด็นเนี้ยในเรื่องของแง่บวกแล้วก็แง่ลบ God says, leave your home country and go to a land I will show you. พระเจ้าบอกว่าจงละทิ้งบ้านเมืองของเจ้าแล้วเราจะพาเจ้าไปดินแดนที่เจ้าไม่รู้ But his family and Lot's family, his nephew, their families get so large they can't stay in the same land. แล้วก็ครอบครัวของอับราฮัมแล้วก็ครอบครัวของโลดเนี่ยนะคะเมื่อเขาออกไปแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ And so Abraham gives Lot the choice of which land he wants. แล้วก็อับราฮัมเนี่ยก็ให้โลดที่จะเลือกว่าเขาอยากได้ที่ตรงไหนดินแดนตรงไหน This is a deeply patriarchal society. อันนี้พูดถึงว่านะครับเป็นเรื่องของค่ะpatriarch, yeah. ความรักชาติ The head of the family would never give the nephew first choice. ค่ะมันเป็นเขาเรียกถึงพูดถึงความศักดิ์ศรีหรือเปล่าคะว่าคือ
อ๋ออ๋อค่ะThis is chapter 13. ค่ะอันนี้บทที่Lot chooses to go the direction of Sodom and Gomorrah. Abram has the land of Canaan. โลดเลือกดินแดนที่ทางเมืองโสโดมโกโมราแล้วก็อับราฮัมก็มาทางคานาอัน In a lot of these cases, what Abraham does is he either puts the promise at risk or he tries to seize it on his own. ก็นะคะที่เราเห็นเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอับราฮัมนะคะเรียกว่าอะไรนำความเสี่ยงมาสู่พันธสัญญาของพระองค์หรือว่าเขาเลือกที่จะเรียกว่าอะไรคิดด้วยตัวของเขาเอง And so with the descendants on 2 occasions he tells a foreign ruler that his wife is really his sister ในเรื่องของพงพันธุ์มันมีอยู่นะคะมีอยู่สองอย่างมีครั้งหนึ่งที่เขานะคะไปที่เมืองหนึ่งแล้วก็เขาก็ไปบอกกับกษัตริย์เขาบอกกับกษัตริย์เมืองนั้นว่าภรรยาของเขาเป็นน้องสาวของเขาWhen Sarah cannot have a child, they conspire to have a child with the handmaiden Hagar. แล้วก็นะคะเมื่อซาราไม่สามารถที่จะมีบุตรได้เขาก็เรียกว่าอะไรไปหาผู้หญิงคนอื่นมาเรียกว่าอะไรสาวใช้นะคะเพื่อที่จะให้ท้องแทนซารา And you read this story, the issues between Sarah and Hagar and Ishmael and Isaac create all kinds of problems. ถ้าเราอ่านเรื่องราวเนาะเราก็จะเห็นว่านะคะกรณีของซารากับนางฮากานะคะก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะคะแล้วก็ในเรื่องของอิสอัคกับอิชมาเอลนะคะก็เป็นเรื่องราวต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ God says your descendants should be a blessing to all. พระเจ้าบอกว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะเป็นพรแก่ทุกคนบรรดาประชาชาติ Lot and his family settle in Sodom. ก็โลดกับครอบครัวของเขาอยู่ที่โสโดม How did that end up? ไปอยู่ที่โสโดมได้ยังไงจบลงยังไงค่ะ Not good. Sodom and Gomorrah were destroyed. ค่ะสุดท้ายก็คือโสโดมกับโกโมราก็ถูกทำลาย And so God makes all 3 of these promises. พระเจ้าก็นะคะทำให้3ประเด็นนี้แห่งพันธสัญญา But Abraham has a lot to learn. แต่ว่าในขณะเดียวกันนะอับราฮัมก็สามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เยอะแยะมากมาย He has to learn that God is more powerful than the kings of Egypt or Canaan. ค่ะก็คือเขาเหมือนกับต้องเรียนรู้แหละว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจมากเหนือกว่ากษัตริย์ของอียิปต์ He doesn't know that. He has to learn that. ก็เพราะว่าเขาไม่รู้เขาก็เลยต้องเรียนรู้สิ่งนี้ He has to learn to be patient. เขาต้องเรียนรู้ในการที่จะมีความอดทน Particularly with descendants. นะเกี่ยวกับพงศ์พันธุ์จำได้ไหมคะ He has to learn that him and his family's lifestyle, their actions, have consequences on their neighbors. ก็เขาต้องเรียนรู้ว่านะคะครอบครัวของเขากับการกระทำการตัดสินใจของเขาเนี่ยนะคะส่งผลกระทบต่อผู้คน But in the same sense that he either puts the promise at risk or tries to seize it on his own. ก็เหมือนกับว่านะคะเขาพยายามที่จะทำให้พันธสัญญาของพระเจ้าอยู่ในความเสี่ยงหรือว่าพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเองด้วยตัวเขาเอง He eventually sees God's faithfulness. แล้วก็ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็เห็นถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า Pertaining to the land, at the end of his story, he buys a cave. สุดท้ายนะคะในตอนสุดท้ายของเรื่องเนี่ยเขาก็ซื้ออะไรนะคะอุโมงค์ He doesn't possess all of the land, but he has begun to receive the blessing. He owns a part of it. เขาก็ไม่ได้ครอบครองทั้งหมดนะคะแต่ว่าเขาเริ่มเห็นก็เริ่มครอบครองบางส่วน Despite all the issues with Sarah and Hagar and Ishmael. ก็นะคะในเรื่องของพงศ์พันธุ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของฮากาอิชมาเอลอะไรแบบนี้นะคะทั้งหมดนั้นก็ The birth of Isaac is
fulfillment of God's promise. ค่ะแล้วก็มีเรื่องของการกำลังเป็นจริง And despite the destruction of Sodom, where his nephew Lot was living, นะคะไม่ว่าเมืองโสโดมและโกโมรานี้ถูกทำลายไปแล้วก็ตามเมืองที่โลดนะคะ Abraham meets the king and priest of Salem, which would become Jerusalem. ค่ะแล้วก็อับราฮัมนะคะก็เจอกับกษัตริย์ของค่ะเมลคีเซเดกเมืองเซลัมค่ะซาลัมนะคะซึ่งต่อมานะครับคือเยรูซาเล็ม And Abraham is indeed a blessing to Melchizedek and Melchizedek's city. ค่ะแล้วก็อับราฮัมก็เป็นพรนะคะกับเมืองของเมลคีเซเดก Ultimately, though, Abraham has to show his faithfulness. ก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะสูงสุดแล้วก็คือว่าอับราฮัมจำเป็นจะต้องสำแดงความสัตย์ซื่อ That he has learned to trust God. แล้วคือเขาต้องเรียนรู้ในการที่จะวางใจพระเจ้า So the whole story builds to the sacrifice of Isaac. ค่ะก็ในเรื่องราวทั้งหมดนั้นนะคะจุดสูงสุดก็คือการที่เขาถวายลูกชายคือเอสอัค Abraham has already sent Ishmael away. ก็ตอนนั้นเนี่ยนะคะอับราฮัมก็ส่งอิชมาเอลไปที่ไหนแล้วไม่รู้ He only had one son. ตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกชายคนเดียว And so when God tells him to sacrifice Isaac, he is potentially putting at risk all of these promises. แล้วก็ตอนนี้พระเจ้าก็เหมือนกับว่าเรียกอะไรเรียกให้เขาที่จะถวายลูกนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเอาทำให้พระคัมภีร์เนี่ยเหมือนกับอยู่ในความเสี่ยง And Abraham is finally faithful. ท้ายที่สุดแล้วอับราฮัมก็สัตย์ซื่อ Abraham's story is a great set of stories to preach or teach about the importance of discipleship. ในเรื่องราวของอับราฮัมเนี่ยนะคะเป็นเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะสอนหรือว่าเทศนาเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะสร้างให้เป็นสาวก Abraham learns about prayer, that he can talk with God. อับราฮัมก็เรียนรู้เกี่ยวกับการอธิษฐานที่เขาจะสามารถที่จะพูดคุยกับพระเจ้า Remember the story of Sodom and Gomorrah? Before the angels go, Abraham convinces God to go from 50 righteous down to 5, I think. จำได้ไหมในเรื่องของโสโดมกับโกโมราเมื่อทูตของพระเจ้ามาแล้วก็อับราฮัมก็ต่อรองนะคะต่อรองกับพระเจ้าจาก50ลงมาจนเหลือ5คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ He makes mistakes. เขาแน่นอนนะคะทำพลาด Hopefully he learns from his mistakes. ก็หวังว่านะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เขาทำ But from 12 to 25 is a story of Abraham's growth, his learning about God, his learning to trust God. จากบทที่12ถึงบทที่25เนี่ยนะคะเราจะเห็นถึงการเติบโตของอับราฮัมนะคะเขาเรียนรู้ในการที่จะไว้วางใจพระเจ้า Also with these 3 covenant promises นะคะด้วย3ประการนี้นะคะพันธสัญญา each one of the 3 patriarch cycles includes all of them but really emphasizes one of them. ค่ะนะคะในเรื่องของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อวงจรของบรรพบุรุษความเชื่อเนี่ยนะคะเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญอยู่1อย่าง And so in Abraham's story we have some land and we have some blessing. ในเรื่องของอับราฮัมนะคะมีเรื่องของดินแดนแล้วก็พระพร But Abraham's story really revolves around this descendants. It really revolves around sons. ค่ะแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของอับราฮัมเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะข้องเกี่ยวกับในเรื่องของพงศ์พันธุ์ Jacob and Joseph will also have a little bit of all of this. ค่ะยาโคบกับโยเซฟใช่ไหม Yes. ก็มีเรื่องทั้ง3เรื่องนี้เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน But they will each focus on a different one. ค่ะแต่ว่านะคะก็จะจดจ่อไปในแต่ละเรื่อง And we'll pick up Jacob and Joseph after break and dinner, I believe. ก็นะคะเราจะมาต่อเรื่องนี้กันนะคะหลังจาก
ดินเนอร์หลังจากอาหารเย็น Okay? คุณค่ะ ขอบคุณครับ คลิปวิดีโอยังไม่จบ กดติดตามตอนต่อไปนะครับ